เต็นท์เล็ก200 บาทเดี๋ยวต่อเต็นท์ไม่ได้คิดเป็นรายหัวคิดเป็นต่อเต็นท์ คิดเป็นต่อ แล้ว กลางตรงไหนบริเวณที่ได้ทั้งหมดแล้วก็แนวต้นสนไปเลือกเราเลยตามแนวต้นสนทั้งหมดไปถึงธงแดงอ่ะมันเขตนี้ไปถึงธงแดงที่มันปักอยู่ชายทะเลกลางทรายอ่ะแนวต้นสนเนี่ยสุดๆไปเลยห้องน้ำมีจุดไหนบ้างตรงนู้น3 แถวแล้วก็ตรงนี้ถ้ากลางตรงนี้ก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ตรงนี้จะใกล้สุดเต็นท์ละ200 บาทเต็นท์มาตรฐานนี่คือหลังปกติตั้งแต่หลังโยนหลังเล็กๆครับพี่ครับผมถ้าหลังใหญ่ต้องดูตามขนาดครับพี่ต้องดูตามขนาดถ้าใหญ่แบบเป็นโดมแบบแคปซูลนะพี่อันนั้นคือใหญ่ปกติก็เต็นท์นอน4 คนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยพี่เต็นท์นอน4นี่เท่าไหร่ครับก็200ไงพี่เต็นท์มาตรฐานนอนมาตรฐานตั้งแต่ไซส์แล้วนะพี่ไซส์เล็กๆครับโอเคเก็บก่อนต้องเก็บก่อน11 โมงเหรอครับใช่เก็บเป็นเร็วนะ
sunrise that takes me away as I'm staring at the light. You hold the feeling of it all. Oh, take me on to you. I can't hide it anywhere. Follow to your dream. Is this what they have been calling love? And it just goes on. Oh, take me on. You're my flower and I'm your bee. You know you'll keep me alive. You're my reasons for everything I do. The other half of me. Oh, take me on down on river. I'll go wherever it leads to you. Oh, take me on into your eyes. I'll go wherever world you're on. The morning sunrise takes me away as I am staring at without anyone. The feeling of a door, oh, take me on to you. When the light of yours shines down so beautiful, I laugh, I sing with you. Oh, it's like when stars fall around you. You take my heart away. Oh, take me on down the river. I'll go wherever it leads to you. Oh, take me on into your arms. I'll go wherever world you're on.
ซีก็ทำทอดน้ำปลาค่ะราดพริกค่ะ แล้วก็เป็นทอดแบบเซียนก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวก็ได้ค่ะ เป็นแบบทอดหรือแบบ หรือว่าจะเป็นต้มยำก็ได้ค่ะ